สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อามี่ก็มาอยู่ที่นครปฐมนะคะแล้วมากับพี่เขาอยู่นครปฐมเขาเลยบอกว่าให้ลองจอดดูทุกคนเชื่อไหมว่ามันมีร้านยำร้านหนึ่งคนเยอะมากอยู่ตรงแยกหนองคายยังนะคะนครปฐมเดี๋ยวเราไปดูว่าคนเยอะขนาดไหนเยอะจริงๆแล้วเขาบอกว่าเปิดรับคิวนะตั้งแต่เที่ยงนะปิดรับคิว4 โมงนะคะแล้วก็ถ้าหลังจาก4 โมงคือต้อง walk in มาแล้วก็ต้องมารอคิวเอาเองว่าจะได้กินหรือไม่ได้กินนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูก่อนว่าร้านเนี้ยเด็ดแค่ไหนทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ร้านนี้แล้วผ่านมาคนเยอะมากนะคะนี่ชื่อร้านว่าลานเลทะเลย่างยำทุกคนของมีแต่ว่าสดๆแล้วก็ใหญ่มากเลยนี่ก็เป็นหอยแครงนะคะแล้วก็ปูม้านะคะไข่แมงดาทุกคนไข่แดงเค็มกุ้งสดไข่หมึกนะคะมีหอยแครงมีเล็กกับใหญ่ด้วยทุกคนแล้วก็เป็นหอยหวานนะคะกุ้งแม่น้ำที่ทำอะไรคะเป็นผ้ากุ้งเนาะสวัสดีนะคะคุณพี่ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะขายผ้าเลยนะใช่อันนี้เป็นจุดขายใช่ไหมจุดขายของเราก็คือเขาบอกว่าต้องให้ถ่ายพ่อค้านะคะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูเขายำดีกว่าทุกคนนี่นะคะคุณพี่เขาบอกว่าร้านคุณพี่เขาอะเปิดรับคิวตั้งแต่เที่ยงนะคะแล้วก็จะปิดรับประมาณ4 โมงเย็นแต่ถ้าออเดอร์เต็ม40คิวก็คือหยุดรับทันทีนะคะนี่ตอนนี้เราก็มาแบบว่าเกินเวลาก็คือสุ่มเอานะถ้ามาไม่ได้กินก็คืออดกินจริงๆทุกคนของสดมากแล้วก็หอยนางรมตัวใหญ่มากเลย410 บาทนะคะทุกคนนี่ก็เป็นผักแยกเนาะข้าวโพดมะม่วงยืนไม่หมดนะครับร้านนี้มีแต่หมูยืนไม่หมดดูพ่อค้ายำกันทุกคนอันนั้นเป็นยำอะไรอะคะอันนี้นะครับเป็นยำกุ้งสดกับปูม้าครับผมกุ้งสดปูม้านะคะกุ้งสดปูม้านี่เท่าไหร่คะเนี่ยถ้าเป็นปูม้า3 ตัว100ครับผมกุ้งสดก็150 บาทครับทั้งหมด150ถูกมากเลยทุกคนดูดีเยอะมากแล้วก็ออเดอร์ข้างหลังที่เขาบอกว่าเต็มมากกันตอนนี้กำลังจะยุ่งกันอยู่ส่วนสักครึ่งชั่วโมงก็ได้เนาะยำปูม้ากุ้งสดนะคะเรียบร้อยอันนี้แบบยำไปเลยเนาะใช่ครับผมแล้วก็คือแบบถ้าแยกผักก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือสั่งแยกน้ำถุงใหญ่มากสะดุดตามากเลยอะครับผ่านแล้วคนเยอะมากอันนี้ก็ร้านเดียวกันหมดเลยไหมใช่ครับผมนี่ข้างๆก็จะมีลูกชิ้นนะคะแล้วก็หมูสะเต๊ะเนาะก็เป็นยำหอยแครงมะม่วงปลากรอบนะคะหอยแครงมี2 ไซส์ใช่ไหมด้วยครับผมก็จะมีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ด้วยส่วนมากไซส์ใหญ่จะเป็นทะเลเผาครับไซส์ใหญ่เป็นทะเลเผาลวกจิ้มหรือว่าเผาก็ได้ทีนี้เขาก็มีแบบลวกจิ้มก็ได้หรือเผาก็ได้หรือว่าเป็นยำนี่น้ำยำแบบทำสำเร็จมาแล้วก็มาปรุงนิดหน่อยเนาะต้องชิมนะคะทุกคนวันนี้มันต้องแซ่บจริงถ้าไม่แซ่บคิวไม่เยอะขนาดนี้
ส่วนมะม่วงกับข้าวโพดผมไม่ยำไปเพราะว่ามันจะเซ็ง แยกไปเนาะ ก็คือโรย โรย ไป หัวโรยข้างบนนะคะ เพราะว่าถ้ายำไปเลยลูกค้าไปไกลๆเนี่ยมันจะทำให้มันเซ็ง ทุกคนจะขอให้วัตถุดิบเยอะมากเลยถึงว่าคนเยอะ แล้วก็ไม่แพงเลยนะราคาตามเมนูเมื่อกี้เนาะมีน้ำแบบว่าน้ำยำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาปรุงมะนาวแล้วก็น้ำเชื่อมต่างหากข้างนอกอันนี้จะเป็นแบบสูตรเดียวเลยไม่มีปลาร้าใช่ไหม มีครับผม อ๋อมีปลาร้าด้วยเนาะข้างหลังก็คลุกคลืนเดินกันไม่หยุดเลยนะครับเรียบร้อยเมนูยำหอยแครงต่อไปก็จะเป็นยำไข่หมึกค่ะนี่ทุกคนไข่หมึกเลิศมาก อยู่ตรงโน้นอยู่ตรงข้างโน้น ลาเลทะเลย่างยำนะคะทุกคน ครับผมมูลค่า คิวแน่น มากันอีกแล้วเรื่อยๆทุกคน ลูกค้าประจำน่าจะเยอะนะคะ แล้วเขาบอกว่าเนี่ยลูกค้าก็จะมาจากกรุงเทพจากที่อื่นเยอะมาก อันนี้ก็ปลาร้าไหมคะพี่ ปลาร้าเหมือนกันค่ะ ได้เลยอันนี้พี่มาจากที่ไหนคะ อันนี้หัวหินค่ะ ไกลมากเลย ใช่น่ากินมากเลยอ่ะอุ้ยยั่วมากทุกคนต้องมานะคะ ใครไม่เคยมาจะต้องมาจริงๆร้านนี้ขอบคุณนะคะอุ๊ยทางนี้คุณพี่เขาให้หมูสะเต๊ะเรามาขอบคุณมากค่ะอุ๊ยแล้วอย่างนี้จริงๆหมูสะเต๊ะขายยังไงอะค่ะชุดละ60นะคะทุกคนนี่ข้างๆก็จะมีหมูสะเต๊ะแล้วก็เป็นลูกชิ้นเนาะนี่มือตัดผักกาดนะคะ ตัดปูนะคะคุณพี่ชื่ออะไรเอ่ย คือเต้ค่ะ คิเต้นะคะนี่อันนี้ก็จะเป็น สวยสู้แม่ค้าไม่ได้เลยสวยสู้บอลไม่ได้บอลสวยกว่า เรียบร้อยนะคะนี่เป็น แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวดูให้ค่ะแบบนี้เลย เรียบร้อยไม่จ่ายตังค์ก่อนนะครับ ไม่มีขอโทษทีนะครับคุณพี่ ลูกค้าเขาแบบว่ามาเรื่อยๆทุกคนจริงๆมากินบ่อยไหมคะ ก็อร่อย บ่อยอร่อยเนาะใช่ไหมร้านนี้แซ่บ น้ำจิ้มใส่ได้ค่ะ พอน้ำจิ้มเนาะเป็นน้ำยำเขาโอเคใช่ไหมนี่นะคะน้องบอกมากินบ่อยมากน้ำยำเลิศ นะครับได้ครับ อ๋อหอยนางรมทรงเครื่องเปิดก็จะใส่ไปทั้งกระปุกแล้วก็จะแยกเป็นพริกเผาอะไรพวกนี้แน่นะครับแยกเป็นพริกเผานะคะกระเทียมหอมเจียวนะคะทุกคนมีทุกอย่างเลยทั้ง
เผาทั้งยำนะคะทรงเครื่อง อันนี้ชุดเท่าไหร่อะคะ 100ครับผม 100 บาท 2 กระปุกทุกคนหุยถูกมากเลยจริงๆกระปุกละ50 ฮัลโหลค่ะร้านอยู่ตรงทางไปโรงเรียนศรีนทรจ้า ออเดอร์เข้าตลอดค่ะทุกคน ทางไปฝั่งหนองพะยานี่200 เมตรฝั่งยังจัดอีกค่ะ เรียบร้อยทรงเครื่องนะคะ100 บาทเท่านั้นทุกคน2 กระปุกมาใหม่แล้วลูกค้าอันนี้ก็เดินเข้ามาหน้าร้านก็จะมีเมนูนะคะแล้วก็เป็นบินให้เขียนออเดอร์ได้เลยทุกคนทุกคนข้างหลังแล้วก็จะเป็นที่ยำอีกที่หนึ่งนะเพราะว่าจะได้ไวๆนะคะทั้งหมด3ที่ก็มีหน้าร้านข้างๆแล้วก็จะเป็นที่บ้านนะคะนี่เป็นกุ้งสุกนะคะ ไม่มีเอาบินนี้ก็ได้บินนี้แยกยำเนาะมุกบินนี้แยกยำเลยของมุก ก็จะส่งไปข้างหลังบ้านนะคะเพราะว่าถ้าคนเยอะก็จะได้ไวต่อลูกค้าด้วยทุกคน ค้ารอนานเกรงใจ เนาะก็ดีนะมี3ที่นะคะ มันไวอันนี้ก็เป็นยำเหมือนกันใช้ตัวเอง จ้ะ ยำ ยำ2 ไข่บวกกุ้งสุก ยำ2 ไข่บวกกุ้งสุกเท่าไหร่คะ 250 250 บาทนะคะยำ2 ไข่มีอะไรบ้างอ่ะ วันนี้ลูกค้าเขาเลือกใส่ไข่แดงแล้วก็ไข่ปลาหมึกค่ะ อ๋อไข่แดงเค็มแล้วก็ไข่ปลาหมึกนะคะ แล้วก็ใส่กุ้งสุกด้วย250 บาททุกคนไข่ปลาหมึกไข่ปลาหมึกช่ำๆ ไข่แดงเค็มอ๋อแล้วก็เนี่ยเอาน้ำยำราดหรือว่าแยก เป็นแยกยำไปค่ะ อ๋อแยกน้ำยำไปนะ ใช่เผื่อลูกค้ายังไม่ทานเลย ก็จะใส่วัตถุดิบไปในกล่องนะคะเป็นแล้วก็พวกผักข้าวโพดมะม่วงนะคะแล้วก็แยกน้ำยำไปให้เนาะมากินบ่อยไหมเอ่ยบ่อยเนาะทุกวันหรือว่า น้องซื้อเยอะมาก จริงเหรอ เยอะมากบางทีก็ยิ้วไปฝากเพื่อนในสารยา อืม เยอะเลย คนติดตามเพจเยอะแน่เลยเนี่ยอย่างเงี้ย ไม่เยอะมากค่ะประมาณ6,000เหมือนเราเพิ่งเริ่มขายอะค่ะ ขายได้กี่เดือนแล้วเนี่ย ตรงนี้ได้ปีเดียวจ้ะ อ๋อปีหนึ่งเนาะลูกค้าก็ติดแล้ว ปีหนึ่งกว่าจะคนรู้จัก โปรโมทยังไงทางเพจ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเหมือนลูกค้าแชร์ให้อะค่ะเขาด้วยเพราะว่าตอนนั้นขายกันอยู่กับแฟน2 คนนะคะก็ไม่มีใครซื้อ มีแต่คนผ่านไปผ่านมาเนี่ย อ๋อและดูตอนนี้ทุกคนโอ้โห เยอะมากดูสิ ซ้ายขวา แล้วนี้ก็ยังไม่รวมที่ว่าสั่งออเดอร์แล้วไปข้างนอกก่อนอีกเนาะ มีนั่งในบ้าน มีนั่งในบ้านอีกนะคะนี่อามีก็ได้ไปแล้วเดี๋ยวก็จะเอาไปชิมนะคะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะ วันนี้แล้วก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพ
จของร้านไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะคะ บนสุดเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ทุกคน ยังไงเดี๋ยวว่างๆจะแวะมานะตัวเอง ขอบคุณนะคะแล้วเดี๋ยวไปดูอามี่ชิมกันนะคะเพราะเราได้แล้วเนาะอาติเรียบร้อย ขอบคุณหมูสะเต๊ะด้วยนะคะค่ะ